พบกับแพนไม่ดีซีเฮดนะคะวันนี้แพนจะพาทุกคนมาป่วนเซิร์ฟนี่เลยค่ะนั่นก็คือเอาชีวิตรอดครับนั่นเองนะคะโอเคค่ะอันดับแรกนะคะ เราก็ต้องไปตัดไม้ก่อนนะคะ ก็คือเราจะมาเอาชีวิตรอดในด่านนี้แน่นะคะมาเยอะเหมือนกันตัดเลย ไม่มีอุปกรณ์อะไรเลยนะคะที่จะมาตัดไม้ก็ตัดด้วยมือนี่แหละค่ะแต่ไม่เป็นไรค่ะเราก็ยังตัดได้นะคะโอเคเดี๋ยวเราจะตัดไปเรื่อยๆนะคะตอนนี้รู้สึกว่าเราจะไม่ป่วนเขาแล้วเขาจะมาป่วนเรามากกว่าโอ้โหเราตกมาอยู่ที่ไหนเนี่ยตอนนี้เราไม่รู้เราจะขึ้นไปยังไงดีเดี๋ยวเรายังมีดินนะคะเดี๋ยวเราจะต่อขึ้นไปตอนนี้มันกำลังยิงอะไรอยู่ตรงนี้เดี๋ยวเราขอเก็บอันนี้ก่อนนะคะเพราะว่าเวลาเราแบบไม่ได้โอเคไม่ย่อท้อค่ะเดี๋ยวเราจะไปตะลุยต่อกันค่ะเราขอคราฟก่อนนะคะเราคราฟอันนี้ครับนี่แล้วก็ครับครับนี่แบบด้วยเราจะไปตะลุยต่อค่ะแล้วเราจะไปตะลุยเฮ้ยอะไรอ่ะเหมือนว่าอะไรลอยอยู่อ่ะอันนี้คืออะไรอ่ะเฮ้ยสวยนี่คืออะไรอ่ะว้ายเฮ้ยหรือว่ามันกำลังวางระเบิดเพื่อจะแกล้งเราอยู่เราถึงยูเดสอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะโอเคเดี๋ยวเราจะมาเริ่มใหม่โอ้อ๋อมันแบบมันไม่จะวางให้เราตายอ่ะมันคือพลาดทางเทคนิคเกินไปหรือเปล่าก็คือมันขอโทษเราใช่ไหมเพราะเขาวางระเบิดหรือเปล่าเขาวางเสร็จแล้วถูกไหมถูกไหมเฮ้ยผมว่าบ้านนี้เป็นบ้านของดูนะคะบ้านนู้นคือบ้านใครลาลาลาเฮ้ยมีหมูด้วยอ่ะบ้านนี้เลี้ยงหมูเหรอเดี๋ยวอ่านชื่อก่อนอะไรอ่ะบ้านใครอ่ะอะไรขอก่อนเข้าอ๋อบ้านของอะไรก็ไม่รู้อ่านไม่ออกแต่คลิปนี้เราจะมาป่วนเราคงไม่ขออนุญาตหรอกนั้นเราก็ต้องเข้าเลยนะคะอุ้ยเร็วโหรู้สึกว่าบ้านเล็กมากบ้านเล็กจังเลยก็ไม่มีอะไรน่าอยู่หรอกไปดีกว่าเอาจริงดิวางระเบิดเหรอโอเคเดี๋ยววันนี้เราจะมาป่วนยังไงดีเนี่ยมันมีระเบิดแต่เราไม่มีระเบิดแล้วเราจะไปป่วนยังไงเนี่ยเฮ้ยรู้แล้วทำยังไงดีเฮ้ยนี่คือบ้านใครอ่ะโอ้ยฉันโตเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะโอเคค่ะตอนนี้เราขึ้นมาได้แล้วก็เจ้าของห้องน่าจะปรับเป็นตอนมืดหรือเปล่านะคะอันนี้รู้สึกว่าโอ้แรงมากแรงสุด
ต่อไปไม่ได้แล้วจะแหลกมากโอ้ยหัวใจฉันจะหมดแล้วเหลือ2 ดวงเดี๋ยวเราขอมาพักดูบ้านหลังนี้ก่อนแต่ว่าคงพักไม่ได้แล้วล่ะดูหัวใจเราสิยูเดส คือเราตอนนี้เราตายมา2 รอบ 3 รอบแล้วนะเนี่ยคือคลิปนี้ก็ขอเอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะเพราะว่าเราคงป่วนเซิร์ฟนี้ไม่ได้แล้วเราจะไปป่วนเซิร์ฟนี้แต่เซิร์ฟนี้มาป่วนเราค่ะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้บ๊ายบายลาไปก่อนนะคะจุ๊บๆอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ